เทคนิคเลือกคีย์บอร์ดให้ถูกใจก่อนไปรับชมเนี่ยกดหัวใจกดติดตามให้เฟซด้วยนะ 1. กำหนดงบที่เราต้องการค่ะเพราะคีย์บอร์ดมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักหมื่นเลย 2. เลือกขนาดคีย์บอร์ดที่เราชอบและใช้ถนัดมีให้เลือกตั้งแต่ full size จนถึง 40% จิ๋วๆแบบนี้ 3. เลือกฟิลสวิตช์ที่ถูกใจมีทั้งคิกกี้ลีเนียร์แท็กไทล์แล้วก็มีหลายน้ำหนักการกดมาก 4. ใครอยากแต่งบอร์ดที่มีสีสันเนี่ยกำหนดสีสันไว้ได้เลยหรือจะชอบแบบมินิมอลจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะคะ 5. ระบบของคีย์บอร์ดเช่นระบบการเชื่อมต่ออยากได้แบบบลูทูธไวเลสหรือว่าแบบเสียบสายหรืออยากได้คีย์บอร์ดที่รองรับ hot swap หรือว่าไม่รองรับทุกคนลองพิมพ์แบบที่ตัวเองชอบมาในคอมเมนต์ให้ครบทั้ง5ข้อหน่อยนะคะเดี๋ยวเฟซช่วยแนะนำให้ถ้าเลือกครบได้ทั้ง5ข้อก็จะได้คีย์บอร์ดที่ถูกใจที่สุดแน่นอน